ดูดิดูมันมันกินยังมองเราเลยหรือว่ามองสวนสัตว์ที่ไหนไม่ใช่เราเองสมเด็จค่ะที่ เ
ไข่ตุ๋นเลย ชีวิตนะคะเผื่อเราจะเป็นคนที่